วัสดีครับวันนี้ CT Music นะครับจะมารีวิวเปรียบเทียบนะครับคีย์บอร์ดให้ดู2รุ่นนะครับซึ่งเป็น2รุ่นที่ขายดีที่สุดของร้านนะครับในงบประมาณ 30,000 กว่าๆนะครับซึ่งแต่ละรุ่นเนี่ยก็จะมีข้อแตกต่างบางอย่างตัวนี้ดีกว่าบางอย่างตัวนี้ดีกว่าแต่สุดท้ายแล้วจะเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้เราจะมาเปรียบเทียบให้ฟังอย่างละเอียดครับโดย2รุ่นในวันนี้นะครับด้านนี้ครับจะเป็น Yamaha CK Series ใน CK Series จะมี2รุ่นนะครับก็คือ CK 61กับ CK 88นะครับเดี๋ยวผมจะมาลงรายละเอียดให้อีกทีและก็ฝั่งนี้ Numa X Piano นะครับก็จะมีรุ่น73และ88เช่นกันแต่ที่พิเศษนิดนึงคือ Numa X Piano จะมีรุ่น GT เพิ่มเข้ามาอีกตัวด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะมาลงรายละเอียดให้ดูกันเราจะมาเปรียบเทียบกันเรื่องคีย์ก่อนนะครับคีย์ของ Yamaha CK 61เนี่ยจะเป็นคีย์แบบ Semi Weight ครับเป็นเบาๆแล้วก็เป็นคีย์ไม่เต็มนะครับเรียกว่าเป็นเหมือนคีย์บอร์ดทั่วไปแล้วกันครับเป็น Semi Weight ในขณะที่ Yamaha CK 88เนี่ยจะเป็นคีย์เต็มแล้วก็เป็นคีย์น้ำหนักแบบ Hammer Action นะครับที่ Numa X Piano เนี่ยตัว73เนี่ยจะเป็นคีย์ Hammer เลยนะครับถึงจะเป็น73คีย์แต่ก็เป็น Hammer โดยจะใช้คีย์รุ่น Fata TP 110นะครับซึ่งเป็นคีย์ Hammer ตัวยอดนิยมของ Fata เรียกว่าคีย์ค่อนข้างพรีเมียมถ้าเราต้องการน้ำหนักเปียโนนะครับในขณะที่ตัว88ก็จะใช้คีย์เดียวกันครับเป็น TP 1100แต่ที่พิเศษกว่านั้นคือในรุ่น Numa X Piano GT นะครับจะเป็นคีย์รุ่น TP 400นะครับซึ่งจะเป็นคีย์ไม้จริงๆเลยครับอันนั้นก็สำหรับคนที่ต้องการคีย์ที่เป็นเปียโนแบบจริงที่สุดนะครับก็จะเป็นรุ่น Numa X Piano GT นะครับโดยที่ความพิเศษของ Numa X Piano นะครับคือคีย์เขามี after touch ด้วยครับหมายความว่าเรากดลงไปแล้วยังสามารถทริกเกอร์ค่าหลังจากนั้นเข้าไปได้อีกครับก็เรียกว่ามีความพิเศษเพิ่มขึ้นมาครับมาที่อีกส่วนสำคัญนะครับที่ผมเชื่อว่าเป็นอีกหนึ่งปัจจัยในการเลือกซื้อคีย์บอร์ดนะครับก็คือน้ำหนักYamaha CK 61เนี่ยน้ำหนักเพียงแค่ 5.6 กิโลครับเนื่องจากเขาไม่ใช่คีย์แฮมเมอร์นะครับเรียกว่าเป็นคีย์บอร์ดที่เบามากๆตัวหนึ่งในตลาดเลยครับแต่ถ้าพอเป็น88คีย์นะครับน้ำหนักจะ 13.1 กิโลครับหนักมาจากขนาดที่ใหญ่ขึ้นแล้วก็คีย์ที่เป็นแฮมเมอร์นะครับมาทางด้านนี้ Numa X Piano นะครับในตัว73เนี่ยน้ำหนักจะอยู่ที่ 11.7 กิโลนะครับขณะที่ตัว88จะอยู่ที่ 14 กิโลนะครับถ้าเราเน้นน้ำหนักเบาเนี่ยตัวนี้ผมว่าค่อนข้างได้เปรียบเลยค่อนข้างพกพาง่ายนะครับแต่ถ้าเราต้องการคีย์แฮมเมอร์ที่ไม่ใหญ่มากและน้ำหนักเบาเนี่ยผมว่าอันนี้เป็นตัวเลือกที่ดี Numa X73 หนัก 11.7 กิโลซึ่งถ้าเกิดเป็นคีย์แฮมเมอร์แล้วหนักเท่านี้ผมมองว่ายังเป็นน้ำหนักที่เบาอยู่สำหรับคนที่อยากเล่นแฮมเมอร์นะครับต่อกันที่เรื่อง Polyphony นะครับ Yamaha ตัวนี้จะให้ Polyphony มา128 Polyphony นะครับขณะที่ Numa X Piano Polyphony ให้มากถึง300 Polyphony นะครับมีอีกจุดหนึ่งที่เป็นจุดเด่นของ Yamaha นะครับคือใน CK Series เนี่ยเขาจะซ่อนลำโพงตัวเล็กๆเอาไว้ครับหมายความว่าถ้าเราไม่ได้ต่อ output เนี่ยเราสามารถเล่นเสียงออกจากลำโพงของคีย์บอร์ดได้เลยอาจจะไม่ได้ดังมากนะแต่ถ้าเราใช้ซ้อมเล่นอยู่กับบ้านอะไรเงี้ยเราไม่ต้องต่ออะไรเลยเสียงมันอยู่นี่เลยขณะที่ Numa X Piano เนี่ยไม่มีลำโพงหมายความว่าเราต้องต่อหูฟังหรือเราต้องต่อออกลำโพงตลอดถึงจะใช้งานได้นะครับนอกจากนั้น Yamaha CK ยังสามารถใส่ฐานได้ด้วยครับเพราะฉะนั้นในแง่ความสะดวกสบายความ portable เนี่ยตัวเนี้ยผมว่ามันดีมากๆคือมีลำโพงในตัวได้ด้วยใส่ฐานได้ด้วยจะเล่นที่ไหนก็ได้นะครับอย่างที่ย้ำถึงลำโพงจะไม่ได้ดังมากแต่ผมว่ามันเพียงพอต่อการเล่นซ้อมคนเดียวสบายๆครับนอกจากนั้นยังมีบลูทูธด้วยนะครับหมายความว่าเราสามารถเปิดเพลงเข้ามาแล้วก็เล่นแจมไปด้วยได้นะครับเรียกว่าถ้าใช้สำหรับฝึกสำหรับซ้อมสำหรับอะไรเงี้ยตัวเนี้ยจะค่อนข้างให้ความสะดวกสบายที่มากกว่าขณะที่ตัวนี้จะไปทางโปรหน่อยครับต่อมาที่เลเยอร์การผสมเสียงนะครับ CK จะมี A B C นะครับ A B C ก็คือเราสามารถเลือกเสียงต่างๆในตัวมาอย่างอิสระเลยว่า A จะเป็นอะไร B จะเป็นอะไร C จะเป็นอะไรจะเป็นเปียโน2อันผสมกันหรือผสมอะไรได้อิสระนะครับที่ Numa X Piano นะครับจะมี4เลเยอร์อิสระครับหมายความว่า4เลเยอร์เนี่ยจะใช้เป็นเสียงอะไรก็ได้นะครับก็คือจะมีเสียงที่มากขึ้นกว่า CK อีก1เลเยอร์ครับนอกจากนั้นคีย์บอร์ด2ตัวนี้ยังมี Input เข้ามานะครับ Input ไว้ใช้งานอะไรเราสามารถเอาเสียงอื่นๆเข้ามาแล้วก็รวมออก out ได้นะครับยกตัวอย่างการใช้งานเช่นสามารถ MIDI out ไปที่ Sound Module out ไปที่คอมพิวเตอร์หรือ out ไปที่อะไรต่างๆแล้วยิงเสียงกลับมาผ่านที่ช่อง Input นะครับโดยที่ CK มี2 Input ขณะที่ Numa X มี4 Input นะครับหมายความว่าเราสามารถยิงไปที่ปลั๊กอินยิงไปที่นู่นนี่นั่นแล้วเอาเสียงกลับมาแล้วเล่นไปพร้อมกับเสียงเครื่องนี้ได้ด้วยครับซึ่ง2ตัวนี้ทำได้เหมือนกันนะครับแต่ต่างกันที่ตัวนี้มี2 Input ตัวนี้มี4 Input และอีกสิ่งที่ต่างกันคือ Numa X เนี่ยเราสามารถ assign layer เนี่ย
ให้เป็น MIDI ได้หมายความว่าที่ Layer 4เราอาจจะ assign ให้เป็น MIDI out นะครับเพราะฉะนั้นเราสามารถ control volume control อะไรต่างๆของที่เราเล่น plugin นั้นได้ real time เลยขณะที่ Yamaha control ได้เหมือนกันแต่อาจจะต้องกดที่ปุ่ม input แล้วก็เข้าไปเลือกที่ input volume แล้วก็ค่อยปรับแต่งนะครับก็เรียกว่าในแง่ของการ control อุปกรณ์ MIDI ที่เราต่อเพิ่มเนี่ยตัวนี้ก็จะมีการ control เข้าถึงที่ง่ายกว่านิดนึงแต่ในแง่การใช้งานจริงใช้งานได้ทั้งคู่ครับในส่วนของเรื่องเสียงนะครับทั้ง2ตัวนี้ก็จะให้เสียงต่างๆมามากมายเสียงอะคูสติกเสียงอิเล็กทริกเปียโนเสียงอะไรต่างๆนะครับแต่ความพิเศษของ CK ครับคือเขาจะมีโซนนี้ซึ่งโซนนี้มันจะเป็น draw bar organ นะครับก็คือถ้าเราเล่นเสียง organ เนี่ยมันจะมี draw bar ให้เราเล่นรวมถึงการปรับค่าต่างๆของ organ นะครับซึ่งละเอียดมากขณะที่ตัวนี้ไม่มีก็คือตัวนี้จริงๆเหมือนเขาโฟกัสไปทางความเป็นเปียโนมากกว่าแต่ตัวนี้โฟกัสไปทางความเป็นคีย์บอร์ดมากกว่าเพราะฉะนั้นในแง่ออร์แกนเนี่ยสามารถปรับแต่งได้เต็มกว่าครับในส่วนของ USB นะครับทั้ง2ตัวนี้เป็น USB Audio ทั้งคู่นะครับหมายความว่าเราสามารถใช้มันเป็น Audio Interface ต่อเข้าคอมแล้วก็เล่นอัดเสียงเข้าไปได้เลยนะครับรวมถึงเอาเสียงจากคอมกลับมาออกที่ตัวนี้ก็สามารถทำได้เช่นกันเป็น Audio Interface 2 ทางทั้งคู่ครับต่อมาเราจะมาลองเสียงให้ดูนะครับโดยที่เราจะลองเสียงในหลายๆ category เทียบกันให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างเสียงเปียโนเสียง e เปียโนเสียงอื่นๆต่างๆเนี่ยเรามาลองฟังกันดูครับว่า2ตัวนี้ให้เสียงยังไงบ้าง
ค
ทีนี้ต่อมาเราจะมาลองเล่น2ตัวนี้ให้ดูนะครับในแง่ของการควบคุมการปรับค่าการเลือกการใช้งานต่างๆว่า2ตัวนี้มันต่างกันยังไงนะครับใช้งานยังไงเดี๋ยวไปชมกันครับทีนี้เราจะมาลองใช้งาน Yamaha CK61 ให้ดูกันก่อนนะครับเรื่องแรกเรื่อง preset นะครับการเลือก preset การเปลี่ยน preset ต่างๆนะครับเราจะเห็นว่ามันจะมี live set 1-8นะครับก็คือ1 2นะครับเป็นการเปลี่ยน preset เร็วและสะดวกนะครับถ้าเราต้องการไปที่เซตถัดไปนะครับอันนี้เราอยู่เซตที่1เซตถัดไปเราเลือก page นะครับpage เป็น page 2ก็จะมี1-8เหมือนเดิมนะครับ page 3เนี่ยครับจะเป็นการใช้งาน preset ของตัว CK61 นะครับมีด้วยกันถึง20หน้าครับผมทีนี้เราจะมาลองใช้งาน Numa X Piano กันนะครับตัวนี้เป็นตัว73นะครับในเรื่อง preset นะครับการใช้งาน preset นะครับเรากดที่นี่ครับ favorite ครับหลังจากนั้น favorite อันนี้มันก็จะขึ้นมีชื่อบอกนะครับซึ่งอันนี้ผมว่ามันจะสะดวกกว่า Yamaha หน่อยเนื่องจาก Yamaha หน้าจอเล็กเราอาจจะต้องจำว่า1 2 3 4 5 6 7 8มันคืออะไรนะครับแต่ตัวเนี้ยก็จะมีขึ้นบอกตรงนี้เลยเป็นเราสามารถตั้งชื่อตามที่เราต้องการได้ครับแล้วเราก็กดเลือกนี่เลยครับ1 2 3เนี่ยครับอย่างนี้ง่ายๆเลยที่หน้าถัดไปนะครับเราก็ใช้ปุ่มนี้นะครับในการเลื่อนหน้าเพจ2เพจ3อย่างเงี้ยครับไปเรื่อยๆนะครับผมว่าในส่วน preset เนี่ยเนื่องจากมันมีหน้าจอที่ใหญ่กว่าเป็นจอสีนะครับมันก็อาจจะแสดงผลได้ค่อนข้างง่ายแล้วก็ชัดเจนกว่าครับต่อมาผมจะลองใช้งานเลเยอร์ของ CK61 ให้ดูนะครับ CK61 จะมี3เลเยอร์ A B C อิสระแต่ละเลเยอร์จะเป็นอะไรก็ได้นะครับผมจะลองเซตให้ดูเช่น A เราต้องการเป็นเปียโนนะครับแล้วก็กด on มันปุ๊บหลังจากนั้นเราก็เลือกตอนนี้มันเป็นเปียโนอยู่แล้วนะครับถ้าเราต้องการให้เป็น E เปียโนเราก็กดหลังจากนั้นเราหมุนน็อตนี้ครับมันจะเป็นการเลือกว่าเราจะใช้โมเดลไหนนะครับผมกลับไปที่เปียโนเป็น CFX Stereo แล้วกันอย่างเงี้ยครับเลเยอร์ B ถ้าผมต้องการให้เป็นElectric Piano นะครับผมก็กด on มันหลังจากนั้นเราก็เลือกว่าต้องการให้มันเป็น Electric Piano ตัวไหนนะครับDX Regent อย่างนี้นะครับเลเยอร์ C สมมุติผมต้องการให้เป็นออร์แกนผมกดแล้วผมก็เลือกไปที่ Category Organ นะครับก็จะมีเสียงออร์แกนต่างๆนะครับซึ่งถ้าเวลาเราเลือกออร์แกนเนี่ยตรงนี้มันจะมีสัญลักษณ์ซึ่งเอาไว้ใช้ draw bar ในการควบคุมนะครับถ้าเราปรับเนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะมีการแสดงที่หน้าจอด้วยครับก็เรียกว่าสะดวกสบายดีครับส่วนปุ่มข้างล่าง ABC เนี่ยมันเอาไว้เวลาในกรณีที่เราออนทั้ง3เลเยอร์นะครับแล้วเราต้องการจะไปปรับเลเยอร์นั้นๆแต่เราไม่ต้องการปิดมันเพราะถ้าเราไปกดมันจะเป็นการปิดแต่ถ้าเราต้องการปรับที่เลเยอร์ A ให้เรากดที่ A เนี่ยครับตรงนี้ก็จะไปตรงนี้แล้วถ้าเราต้องการเปลี่ยนเสียงเปียโนก็เปลี่ยนหรือเปลี่ยนแคตตากรีมันก็กดได้เลยถ้าเราต้องการปรับเลเยอร์ 4เรากดไปที่4ผมว่าเขาออกแบบมาค่อนข้างซิมเปิลแล้วก็ใช้งานง่ายนะครับทีนี้พอเราเลือก3เลเยอร์แล้วนะครับตัวนี้มันก็คือโวลูมของแต่ละเลเยอร์ครับเราจะปรับได้ค่อนข้างง่ายเรียลไทม์และอิสระเลยนะครับต่อมาผมจะสอนใช้งานเลเยอร์นะครับตัวในส่วนที่ปรับของ Numa X Piano เนี่ยมันจะดูน้อยกว่านะครับดูไม่ได้ลึกลับอะไรนะครับผมว่าด้วยความที่มีหน้าจอเนี่ยทำให้มันแสดงผลได้ค่อนข้างง่ายนะครับการใช้งานเลเยอร์จะมีทั้งหมด4เลเยอร์ครับต้องการใช้เลเยอร์ไหนก็กดให้ไฟติดนะครับอย่างเงี้ยครับทีนี้เราต้องการจะปรับเหมือนกันคือมีปุ่มกดข้างล่างนะครับขณะที่เราใช้เลเยอร์แล้วเราต้องการจะปรับเลเยอร์ไหนให้เรากดปุ่มข้างล่างเพื่อที่เลือกไปที่เลเยอร์นั้นนะครับเช่นผมยกตัวอย่างตัวเลเยอร์ที่3สีเขียวเนี่ยผมต้องการเปลี่ยนเป็นเสียง E piano ครับผมก็เลือกมาที่ตัวนี้ให้มันไฟติดนะครับหลังจากนั้นผมก็เลือกไปที่ตัวแบงค์ของ E piano แล้วก็เลือกเสียงที่ต้องการนะครับสมมุติผมเลือกเป็นเสียงนี้เสร็จก็กดโอเคเสียง E piano ตัวนี้ก็จะมาแล้วครับตัวนี้สมมุติผมต้องการเป็นออร์แกนนะครับผมก็เลือกนี้แล้วก็ปรับไปที่ออร์แกนแล้วก็เลือกแค่นี้ก็มาแล้วครับต่อมาในแง่ของการบาลานซ์โวลูมนะครับก็ใช้ปุ่มเดิมเนี่ยนะครับมันหมุนได้ก็จะขึ้นว่าโวลูมของแต่ละโซนยังไงนะครับขณะที่ Yamaha แยกปุ่มกันมาอันนี้ใช้ปุ่มรวมแต่ก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันเพราะปุ่มมันสามารถทั้งกดแล้วก็ทั้งหมุนได้แต่อีกสิ่งหนึ่งที่ผมชอบมากเลยนะครับที่ Yamaha ไม่มีตัวนี้มีคือขณะที่เรากำลังเล่น3เสียงอยู่เนี่ยเกิดเราต้องการเล่นเสียงเดียวแล้วปิด3เสียงเนี่ยถ้า Yamaha เราต้องไปปิด1ปิด2อย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้าตัวนี้เรากดค้างเนี่ยครับมันจะโซโล่เสียงนั้นได้เลยเพราะฉะนั้นผมว่าอันนี้เป็นฟังก์ชันที่เจ๋งนะครับเวลาเราเล่นอยู่ต้องการเหลือเสียงเปียโนเสียงเดียวกดค้างปุ๊บกลับมาเป็นเลเยอร์เดียวครับอันนี้ผมว่าเป็นฟังก์ชันที่ฉลาดดีและสิ่งที่ Numa X Piano จะมีมากกว่าที่เราได้บอกไปก็คือเขาจะมีการปรับแต่งค่าเสียงที่ละเอียดมากขึ้นอย่างเช่นในเสียงเปียโนครับอันนี้ครับเจอร์มันแกนเนี่ยครับ
เราสามารถกดปุ่มนี้ค้างจะเป็นปรับโทน String Resonance Duplex Pedal Noise ของเสียงเปียโนนี้ได้ถ้าไม่ใช่เสียงเปียโนนะครับมันก็ยังสามารถปรับได้เช่นกันเช่นเสียง E piano ตัวนี้ครับกดเข้าไปก็จะมีค่า Hammer Offset นะครับ Pedal Noise Tiles นะครับหรือ Long Layer ที่เป็น String นะครับกดเข้าไปก็จะมี Cut Off Resonance Attack Release นะครับเรียกว่าในเสียงแต่ละแบบเนี่ยเราสามารถกดตรงนี้ค้างเพื่อเข้าไปปรับแต่งค่าละเอียดของเสียงนั้นๆได้มากอีกโดยเฉพาะเปียโนนะครับซึ่งอันนี้ผมว่ามันเป็นสิ่งที่ Anuma X เนี่ยค่อนข้างปรับได้ละเอียดกว่านะครับอีกสิ่งหนึ่งที่เป็นจุดเด่นตัวนี้นะครับคือในเลเยอร์นี้เราสามารถกำหนดให้เป็น MIDI ได้เช่นตัวนี้ตอนนี้มันเป็นออร์แกนอยู่ผมกดที่ปุ่ม MIDI นะครับตอนนี้เราสามารถเซตอันนี้ให้เป็น MIDI ละซึ่ง MIDI เนี่ยถ้าเราส่งไปที่ Sound Module อื่นแล้วกลับมานะครับเราสามารถปรับวอลลุ่มของ MIDI นี้ได้จากตรงนี้เลยครับเพราะฉะนั้นเราเหมือนกับว่าสามารถเป็นแทร็กพิเศษได้เลยครับไม่ต้องเข้าไปอีกหน้าหนึ่งนะครับแต่ในขณะเดียวกันถ้านี้เราใช้4เลเยอร์เต็มแล้วเราส่ง MIDI ไปแล้วต้องการปรับเข้ามาแล้วดังเบานะครับเราก็จะมีเป็น Audio Mixer ตรงนี้ครับที่เราสามารถกดแล้วก็ปรับบาลานซ์ระหว่าง4 Input นี้ได้ครับก็เรียกว่าใช้งานสะดวกนะครับรวมถึง4 Input นั้นเราก็สามารถ assign ค่าเอฟเฟกต์ต่างๆเข้ามาให้มันได้ครับอันนี้ผมจะเปิดให้ดูคร่าวๆแล้วก็ผ่านไปเร็วๆไม่ได้ลงลึกมากนะครับแล้วต่อมาในส่วนของ Speed Point นะครับ Speed Point ของตัว CK61 เนี่ยจะเป็นอย่างนี้ครับเดี๋ยวผมลองกดให้ดูมันจะมี A B C อย่างนี้ก็คือมันจะมี1ก็คือ A 1 layer แล้วก็ B กับ C 2 layer นะครับแล้วมันก็จะมี A กับ B 2 layer แล้วก็ C แยกไปแล้วก็ A B C รวมกันเลยรวมถึงจะมีอีกอันนึงคือ A B C แยกกันเพราะฉะนั้น Speed Point ของเขาเนี่ยมี4แบบก็คือถ้าเรา Speed แบบแรกคือเรา Speed Point ณจุดนี้เสร็จด้านซ้ายมี1 layer ด้านขวามี2 layer กับเรา Speed ณจุดนี้ด้านซ้ายมี2 layer ด้านขวามี1 layer กับเราแบบธรรมดาก็คือ3 layer ซ้อนกันเลยกับอีกอันนึงก็คือเขาจะสปิตเป็น2จุดก็คือมีอันนี้นะครับอันนี้ก็คือสปิตของ CK61 นะครับซึ่งจะมีทั้งหมด3แบบนะครับจะไม่อิสระเท่าตัว Numa X Piano นะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังอีกทีสปิตตัวนี้ก็จะมีสปิตธรรมดานะครับก็คือกดปุ๊บแล้วก็สปิตซ้ายขวาจากเอาเลเยอร์ไหนอยู่ซ้ายอยู่ขวาได้นะครับกับถ้าเรากดค้างครับจะเห็นว่ามันจะมีคำว่า Multi Split ถ้าเราเข้า Multi Split เนี่ยเราจะสามารถแยกเลเยอร์ได้เลยว่าเลเยอร์นี้ให้เสียงเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่บ้างอย่างเงี้ยครับอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันจะเป็นสปิตที่ค่อนข้างอิสระมากหมายความว่าเราจะสามารถเลือกแต่ละเลเยอร์แล้วก็กำหนดจะทับกันยังไงอะไรยังไงได้หมดเลยครับซึ่งสปิตของตัวนี้จะค่อนข้างอิสระกว่าของ Yamaha ที่ให้มาเป็นบล็อกนะครับว่าต้องใช้งานอย่างนี้เราก็เลือกสปิตพอยต์เอาครับต่อมาเราจะมาอธิบายภาคเอฟเฟกต์นะครับหลังจากที่เราเลือกเลเยอร์ต่างๆได้แล้วเราต้องการเป็นไงทีนี้ก็มาเอฟเฟกต์นะครับเอฟเฟกต์เนี่ยมันก็จะมีฟิลเตอร์ EG นี่คือ envelope generator นะครับก็จะมีค่า attack release ให้ปรับฟิลเตอร์ก็จะมี cut off resonance นะครับแล้วก็มี drive ก็คือเสียงแตกนะครับหรือจริงๆมันไม่ใช่มีแค่เสียงแตกมันมี rotary มันมี compressor ซ่อนอยู่ข้างในด้วยนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของเอฟเฟกต์1เอฟเฟกต์2ที่เป็นเอฟเฟกต์1ก็จะมี chorus flanger phaser tremolo ก็จะมีเอฟเฟกต์1เอฟเฟกต์2นะครับซึ่งจะมีเอฟเฟกต์ให้เลือกมากมายอีกนะครับแล้วก็มี delay แล้วก็มี reverb แล้วก็มี master EQ นะครับก็วิธีใช้งานนะครับก็คือให้เราดูที่สีครับเช่นตอนนี้อย่างสมมุติผมปรับที่ layer C เนี่ยครับสีเขียวเราอยากใช้ตัวไหนบ้างเราก็เปิดสมมุติเนี่ยครับ layer C เราเปิดหมดเลยขณะที่เลเยอร์แรกเป็นเปียโนนะครับเรากดที่เลเยอร์แรกตอนนี้มันเปิดแค่นี้ตัวดีเลย์กับตัวรีเวิร์บเนี่ยมันเป็นมาสเตอร์นะครับหมายความว่ามันเปิดรวมหมดเลยแต่ตัว drive effect 1 effect 2พวกนี้มันจะแยกนะครับก็คือถ้าเราจะใช้เลเยอร์ไหนเรากดไปที่เลเยอร์นั้นปุ่มพวกนี้จะเปลี่ยนสีตามเลเยอร์2สีน้ำเงินก็จะบอกเราต้องการใส่ตัวนี้ก็ใส่เลเยอร์1สีเหลืองอย่างเงี้ยครับทีนี้เราใส่อะไรได้บ้างเดี๋ยวผมจะลองไล่คร่าวๆให้ดูนะครับ drive ก็จะเห็นว่ามีoverdrive distortion rotary A rotary B compressor ประมาณนี้นะครับแล้วเราก็ยังสามารถปรับค่า depth ของแต่ละเอฟเฟกต์ได้อีกเอฟเฟกต์1เอฟเฟกต์2มีอะไรบ้างเอฟเฟกต์1เอฟเฟกต์2เนี่ยมันเหมือนกันนะครับทีเนี้ยมันจะใส่อะไรได้บ้างเดี๋ยวมาลองดูกันเริ่มตัวแรกครับก็จะมี chorus นะครับ G chorus SPX chorus ประมาณนี้ครับ
ผมไปเร็วๆให้ดูประมาณนี้ครับก็จะเห็นว่าคือมันอย่างคอรัสเนี่ยมันก็มีคอรัสหลายเสียงนะแฟรงเจอร์มีหลายแบบไม่ใช่ว่าคอรัสมีแบบเดียวนะมันต้องใช้ปุ่ม type ในการเลือกนะครับจะเห็นว่าเอฟเฟกต์เนี่ยก็มีให้ค่อนข้างเยอะและครบถ้วนนะครับแล้วแต่ละตัวนอกจากเลือกแล้วก็ยังสามารถปรับ depth กับ rate ได้ครับมาที่ delay มีอะไรบ้าง tempo delay digital delay analog delay cross delay 4 แบบนะครับ on off ก็คือตรงนี้ปรับค่า depth ปรับค่า time นะครับง่ายๆ reverb ก็เหมือนกันมีอะไรบ้างมาดูกันครับ room reverb plate reverb hall reverb นะครับก็จะมี 3 แบบนะครับแต่ผมเห็น reverb ที่ซ่อนในนี้จะมี reverb พิเศษด้วยนะที่อยู่ใน effect 1นะครับจะมี room hall มี reverse reverb นะครับก็ซ่อนอยู่ในนี้อีกตัวหนึ่งนะครับจะเห็นว่ามันมี3เลเยอร์นะครับซึ่งแต่ละเลเยอร์เนี่ยเราสามารถเลือกเอฟเฟกต์พวกนี้ได้อิสระนะครับกับอีก2 master ที่เป็น delay reverb นะครับอันนี้ก็คือการใช้งานรวมๆของการเลือกเสียงและเอฟเฟกต์ของ CK61 ครับมาในส่วนเอฟเฟกต์บ้างนะครับตัวนี้จะมีเอฟเฟกต์นะครับเอฟเฟกต์ A เลือกเป็นอะไรก็ได้ในนั้นเอฟเฟกต์ B เลือกเป็นอะไรก็ได้แล้วก็ delay แล้วก็ reverb นะครับโดยผมว่าปุ่มมันอาจจะดูน้อยนะครับแต่ผมว่าเขาดีไซน์มาเข้าใจง่ายใช้งานง่ายนะเนื่องจากมีหน้าจอควบคู่กันยกตัวอย่างเช่นเราจะเห็นว่าเลเยอร์เรามี4สีนะครับถ้าเราปรับเอฟเฟกต์ที่เลเยอร์ที่4สีฟ้านี่นะครับนี่เราก็กดเปิดถ้าเราปรับเอฟเฟกต์ที่เลเยอร์ไหนนะครับมันก็จะเป็นสีนั้นเพราะฉะนั้นที่เอฟเฟกต์ A B Delay Reverb เนี่ยมันจะเป็นค่าอิสระของแต่ละเลเยอร์เลยนะเช่นผมต้องการเลือกเลเยอร์ที่3ผมเลือกเลเยอร์3จะเห็นว่าตอนนี้มันเปิดเอฟเฟกต์ A อยู่ที่สีเขียวนะครับผมเปิดหมดเลย4 อันขณะที่เลเยอร์1ผมต้องการเปิดแค่ Reverb ครับผมกดไปเลเยอร์1แล้วก็มีแค่ Reverb เลเยอร์2ผมอาจจะเปิด Delay กับ Effect A ส่วนเลเยอร์4ผมเปิด Effect A กับ B เนี่ยเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าแต่ละตัวมันจะอิสระจากกันเลยครับอันนี้ผมว่าค่อนข้าง flexible ใช้งานง่ายมากนะครับทีนี้เรามาลองเลือกเอฟเฟกต์ให้ดูกันดีกว่าในแง่ของว่าเอฟเฟกต์ตัวไหนมีอะไรบ้างครับเอฟเฟกต์ A มีอะไรบ้างมาดูกันครับลองกดเปิดใช้งานหลังจากนั้นให้เรากดปุ่มนะครับกดค้างนะครับ EQ Vibrato Compressor Tremolo Auto Pan นะครับ Distortion Overdrive Warm Drive Auto Valve Pedal Valve ก็จะมี LFO Valve ประมาณนี้ครับ Compressor นะครับต้องการเลือกตัวไหนนะครับให้เรากดเช่นผมต้องการเป็น Compressor ผมกดลงไปทีนี้ครับอันนี้ก็คือ Effect Compressor มากหรือน้อยนะครับและหลังจากนั้นเราจะเห็นว่ามันจะมี P1 P2 P3 มีตรงนี้คือปุ่มนี้เราสามารถปรับค่า P1 P2 P3 นะครับอย่างเนี้ยกดไปที่ค่า Ratio ปรับไปที่ Envelope อย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นถึงมันจะมีปุ่มน้อยนะแต่จริงๆมันปรับได้ละเอียดนะเนี่ย Master อยู่ตรงนี้ P1 ค่าอะไร P2 ค่าอะไร P3 ค่าอะไรหรือกดค้างเพื่อเปลี่ยนชนิดนะครับอย่างที่ผมบอกว่าเนื่องจากเขามีจอที่ใหญ่แล้วก็ถึงปุ่มจะน้อยนะแต่ปุ่มมันออกแบบมาฉลาดมีทั้งกดธรรมดากดค้างหมุนได้แล้วก็มีคำกำกับอธิบายบอกนะครับ Effect B มีอะไรบ้างมาดูกัน Effect B นะครับแล้วก็กดปุ่มนี้ค้างChorus 1 Chorus 2 Flanger 1 2 Phaser 100 Phaser 90 Phaser HMX Phaser Pad Rotary Auto Valve Pedal Valve LFO Valve Auto Pan Tremolo Vibrato EQ Compressor ก็จะมีบางอันที่ซ้อนกับ Effect 1เหมือนกันนะครับแล้วก็เหมือนกันครับพอเลือกชนิดเสร็จแล้วเราก็มาปรับค่า P1 ค่าSpeed กด P2 Depth P3 Y นะครับปรับ Amount รวมของ Effect นะครับก็จะประมาณนี้ครับมาที่ Delay บ้างมีอะไรบ้างลองดูกันDelay แล้วก็กดเลือกชนิด Delay จะมี2 type นะครับก็คือเป็น Delay 1กับปิงปองนะครับเลือกอันไหนก็กดได้เลยแล้วก็เหมือนกันค่าก็จะมีเนี่ยครับค่าความเร็ว Feedback นะครับอย่างเงี้ยครับ3ค่าแล้วก็เซนเท่าไหร่นะครับต่อมาดู Reverb ครับReverb ก็จะมีชนิด Reverb ครับกดค้างดู Room 1 Room 2 Hall 1 Hall 2 Cathedral 1 Cathedral 2 Plate 1 Plate 2 Spring 1 Spring 2ก็จะมี Reverb ให้ค่อนข้างเยอะนะหลายแบบครับถ้าเราจะปรับค่าก็หมุนแล้วก็กดนะครับ Reverb Time Early อันอย่างเงี้ยครับก็จะมี3ค่าปรับแล้วก็มีค่าที่เซนไปเท่าไหร่นะครับซึ่ง Reverb และ Relay ของแต่ละเลเยอร์เนี่ยครับมันจะเซนแยกกันเช่นสมมุตินะ
เสียงเปียโนผมต้องการรีเวิร์บเยอะๆเนี่ยผมเปิดไปเลยเปียโนที่รีเวิร์บเท่านี้110ขณะที่เสียงของเลเยอร์3เนี่ยผมต้องการรีเวิร์บนิดเดียวผมก็เลือกอันนี้แล้วผมก็เลือกอันนี้เซนไปที่31เพราะฉะนั้นที่รีเวิร์บ1ที่รีเวิร์บของเลเยอร์1นะครับเราจะเห็นว่า110ที่รีเวิร์บของเลเยอร์3จะเห็นว่าแค่31เพราะฉะนั้นรีเวิร์บกับดีเลย์เนี่ยถึงมันจะเป็น Master Effect แต่มันยังสามารถเซนแยกไปได้ด้วยครับและก็ปรับใช้งานค่อนข้างง่ายครับ Master EQ หายไปไหนทำไมไม่มีครับแต่มันอยู่ตรงนี้ครับกดที่ปุ่มนี้ครับเนี่ยครับก็จะเป็น Master EQ มี4ย่านนะตะกี้มี3ย่านแต่ว่ามีปุ่มแยกออกมาให้ใช้เลยอันนี้ก็แค่กดปุ่มแล้วก็ใช้4ปุ่มนี้ในการหมุนนะครับแล้วก็อันนี้เป็นเรื่อง Effect Return นะครับเป็น Master Delay Reverb นะครับของ CK61 นะครับจะมีส่วนนี้เพิ่มเข้ามานะครับซึ่งมันจะพิเศษสำหรับคนที่เล่นออร์แกนนะครับจะเห็นว่าเวลาเราเลือกเลเยอร์ที่เป็นออร์แกนเนี่ยมันจะมีค่าต่างๆเนี่ยก็คือค่า draw bar นะครับเราปรับมันก็จะปรับตามนะครับแล้วก็จะขึ้นเป็นกราฟให้อย่างเงี้ยครับซึ่งผมว่าใช้งานง่ายแล้วก็สะดวกดีคนที่เล่นออร์แกนน่าจะชอบนะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นในแง่ของเอฟเฟกต์ของออร์แกนนะครับเช่นจะมีไวบราโตกับคอรัสนะครับก็เช่นถ้าเราจะใช้เรากด on จะมีไฟติดนะครับแล้วเราก็เลือกชนิดไวบราโตหรือคอรัสที่เราต้องการนะครับ V1 2 3 C1 2 3ไม่ใช้ก็ปิดนี้เป็นแง่ percussion นะครับ on มี soft fast แล้วก็เป็น2กับ3นะครับนะครับแล้วก็จะมีส่วนของ rotary ตรงนี้ครับมี rotary speed low slow กับ fast นะครับอันนี้เป็น master volume ครับก็คือ volume รวมทั้งหมดของเครื่องนะครับผมทีนี้ในเรื่องของ transpose นะครับอันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากนะครับตัว CK61 transpose อยู่ตรงนี้ครับใช้งานอย่างนี้เลยบวกลบเอาง่ายๆอย่างนี้เลยครับปุ่มแยกออกมาชัดเจนเลยครับตัวนี้ transpose อยู่ตรงนี้นะครับวิธีใช้งาน transpose ของตัวนี้ก็คือเรากดเซตทีหนึ่งแล้วหมุนได้เลยบวกลบเท่าไหร่ยังไงนะครับกดได้ทันทีผมจะลองเข้าค่า setting ต่างๆให้ดูคร่าวๆนะครับจะได้พอเห็นภาพว่ามันปรับอะไรได้บ้างเข้าไปที่ setting ครับก็จะมีในเรื่องในเรื่อง sound กดเข้าไป part A B C นะครับก็จะมีกับค่าต่างๆนะครับประมาณนี้ครับ controller ปรับอะไรได้บ้าง pitch bend range mod view assign นะครับฟุต1ฟุต2ประมาณนี้ครับ function part color เราสามารถเลือกเปลี่ยนสีได้เห็นไหมปึ๊บแต่ผมว่าที่เขาเลือกมาก็ดูง่ายนะครับเหลืองน้ำเงินเขียวมันค่อนข้างแตกต่างและเห็นได้ชัดนะครับคร่าวๆนะครับ audio trigger นะครับก็คร่าวๆนะครับอาจจะไม่ได้ลงลึกมากนะครับฟังก์ชันนะครับปึ๊บอันนี้เปลี่ยนชื่อครับนี่คือ setting แล้วก็จะมีในเรื่องของเมนูนะครับเช่นเป็นการระบบต่างๆนะครับเซตอัพภายในของมันนะครับนะครับ AD input มีเป็นไลน์หรือเป็นไมค์อะไรอย่างเงี้ยครับ USB audio volume USB loopback ก็คือสัญญาณจากคอมเข้ามานะครับนี่ผมลองให้ดูคร่าวๆนะอาจจะไม่ได้เจาะลึกมาก touch curve นะครับ fix velocity นี่เป็นเรื่องการปรับค่า MIDI ต่างๆนะครับประมาณนี้อีกอันนึงที่อยากจะพูดนะครับก็คือในกรณีที่ถ้าเราต่อ Input ข้างนอกเข้ามาเสริมด้วยครับเช่นตัวนี้เราใช้เสียงจากตัวนี้เสร็จแล้วส่ง MIDI เข้าไปที่Sound Module อื่นๆแล้วหลังจากนั้นเซ็นกลับมาที่ตัว Input นี้นะครับเราสามารถกดปุ่ม Input นี้ครับแล้วเรากดเข้าไปที่ Volume อันนี้ก็คือจะเป็นการปรับ Volume ของ Input ที่เข้ามาตรงนี้นะครับในกรณีที่เราใช้เสริมก็เรียกว่าสะดวกทีเดียวแล้วก็เนี่ยครับสามารถใส่ Input Effect ได้ด้วยเนี่ยครับก็จะมีเลือกชนิด Effect นะครับเป็น True เป็น Chorus เป็น True ก็คือผ่านไปไม่มีอะไรนะครับเลือก Effect แล้วก็จะใส่ค่า Depth ค่า Rate ของมันได้นะครับซึ่งมี2 Effect มี EQ แล้วก็มี Noise Gate ด้วยก็เรียกว่า Input เข้ามาเนี่ยก็สามารถใช้งานได้จริงปรับแต่งได้จริงเลยนะครับในส่วนของ CK61 นะครับจะมี Bluetooth ด้วยนะครับที่บอกไปสามารถเปิดเพลงเข้ามาเล่นที่ตัวนี้ได้นะครับก็เนี่ยครับเข้าไปที่เมนูเลือกไปที่ Bluetooth นะครับแล้วก็ Enter แล้วก็เปลี่ยนเป็น On นะครับหลังจากนั้นเราก็กด Pairing อะไรตามปกตินะครับอันนี้ก็จะเป็นการใช้งานคร่าวๆของตัว CK61 นะครับมาในส่วน Setting นะครับลองดูกันครับเนี่ย Transpose ก็จะมี Setting อื่นๆนะครับนี่ครับก็จะมี
มี aftertouch on off velocity curve ค่าต่างๆนะครับค่าพวก stick 1 stick 2 pedal อะไรต่างๆจริงๆก็เรียกว่าเซตอัพได้ค่อนข้างละเอียดเหมือนกันนะครับแล้วก็ Numa X Piano นะครับจะมี pedal 3 ตัวนะครับก็ขณะที่ตัว CK61 จะมี pedal แค่2 ตัวนะครับซึ่ง pedal แต่ละตัวก็ใช้งานอิสระเลยนะครับเราอยากปรับให้ pedal มันเป็น damper เป็น expression เป็นอะไรทั้ง3ตัวนี้สามารถสลับใช้งานได้หมดเลยครับรวมถึงสามารถใช้ต่อกับ foot switch ที่เป็น3ทางเสริมก็ได้นะครับสำหรับ Numa X Piano ตัวนี้เรื่อง setting คร่าวๆประมาณนี้นะครับอันนี้ก็คือการใช้งานคร่าวๆของ Numa X Piano นะครับจะเห็นว่าปุ่มน้อยกว่าแต่มีหน้าจอที่เป็นสีแล้วก็ใหญ่กว่านิดนึงแต่ว่าปุ่มแต่ละปุ่มเนี่ยมันจะมีความสามารถทั้งหมุนทั้งกดค้างหรืออะไรเงี้ยและมีสีในการแบ่งแยกการใช้งานที่ค่อนข้างชัดเจนผมว่าปุ่มน้อยแต่ก็สามารถใช้งานได้ง่ายและปรับได้ชัดเจนง่ายเหมือนกันครับจากที่ผมรีวิวให้ดูนะครับผมเชื่อว่าทุกคนก็จะเห็นถึงความแตกต่างแล้วว่าอันนี้ดีกว่าอันนี้ดีกว่าอันนี้เป็นยังไงรวมถึงเสียงภาพรวมของทั้ง2เครื่องเป็นยังไงนะครับถ้าให้ผมสรุปง่ายๆเลยนะตัว CK61 เนี่ยผมว่ามันคือตามชื่อเลยเป็น Stage Keyboard และที่ชอบคือความ Portable คือเบามากใส่ฐานได้มีลำโพงเล็กๆในตัวพอซ้อมได้เสียงที่ให้มาเนี่ยก็ค่อนข้างครบถ้วนนะครับถ้าเราเล่นออร์แกนด้วยยิ่งเหมาะใหญ่เลยนะครับเสียงอื่นๆการปรับค่าต่างๆก็เรียกว่าทำมาได้ค่อนข้างดีขณะที่ Numa X Piano เนี่ยความโฟกัสของเขาเนี่ยจะเน้นไปที่ความเป็นเปียโนเลยตามชื่อเขาเลย X Piano เพราะฉะนั้นเขาจะให้คีย์ที่สัมผัสแฮมเมอร์ที่ดีมากถึงแม้จะ73คีย์ตัวสั้นแต่คีย์ยังเป็นคีย์ฟาท่า TP1100 ซึ่งเป็นคีย์ที่ให้การตอบสนองค่อนข้างดีนะครับรวมถึงเสียงเปียโนที่ให้มาค่อนข้างหลากหลายมีโหลดเพิ่มได้อีกและที่สำคัญคือการปรับแต่งของเสียงเปียโนต่างๆผมว่าถ้าเราเน้นการใช้งานเป็นเปียโนในแง่ของทั้งเสียงและในแง่ของทัชชิ่งเนี่ยเราเล่นเสียงเปียโนเป็นหลักและเสียงอื่นๆแค่ลองเนี่ยผมว่า Numa X Piano เนี่ยค่อนข้างตอบโจทย์แต่ถ้าเราเน้นใช้งานหลากหลายวาไรตี้มีเสียงนู่นนี่นั่นและที่สำคัญคือเราเน้นเบาเน้นง่ายเนี่ยผมว่าตัวเนี้ยก็จะตอบโจทย์กว่าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเกิดเราอยากลองเทียบหรือยังเลือกไม่ได้เนี่ยผมแนะนำว่ามาลองที่ CT Music ได้ครับเรามีให้ลองทั้ง2รุ่นรวมถึงรุ่นอื่นๆก็ยังมีให้ลองเช่นกันมาลองเทียบด้วยตัวเองได้ครับว่าชอบแบบไหน